ก็มองผมพูดนะ ลูกเห็บเขาจะร้องทำไมหลายก้อนอยู่อย่าออกไปนะลูก ก็มีหลายก้อน โอ้ลูกเห็บ เดี๋ยวเพื่อนก่อนเลยตกแรงมากหนาวแล้ว